ออกมานะคะอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะนี่นะคะตัดแค่ปลายแหลมๆออกนะคะเราไม่ต้องไปตัดสั้นมากค่ะเอาแค่ปลายแหลมๆออกก็พอค่ะเสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะกินใจเก่งที่สุดเลยเด็กหญิงโซเดียมค่ะมาตัดเล็บเหมือนกันนะคะหน้านี้กลมตัดค่ะเริ่มค่ะแหลมๆงอๆค่ะเล็บของเธอทำให้เราเกิดบาดแผลได้ค่ะเราต้องตัดมันออกโซเดียมไม่ค่อยนิ่งนะคะไม่เหมือนกินใจเล็บยาวมากนี่ค่ะแป๊บเดียวลูกจะได้ไปเล่นแล้วนี่เรียบร้อยแล้วค่ะตัดแค่ปลายนิดเดียวนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าเราไม่ตัดน้องๆเล่นกับเราจะได้แผลตลอดค่ะเพราะเธอจะข่วนบ๊ายบายตัวต่อไปกล้วยทอดสวัสดีค่ะหันหน้าไปทางสิลูกกล้วยทอดค่ะซนที่สุดในบ้านนะคะตัวนี้น้องเล็กสุดซนสุดแล้วค่ะมาตัดเล็บกันเลยบีบออกนะคะเห็นไหมคะแล้วก็ตัดแค่ปลายบีบออกไปตัดแค่ปลายค่ะไม่ต้องกลัวน้องจะเจ็บนะคะเพราะเราตัดประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วก็งอกขึ้นมาอีกแล้วค่ะที่ตัดเล็บของน้องหมาน้องแมวมันจะแพงมากค่ะเราก็ใช้วิธีที่ตัดเล็บของคนนี่แหละค่ะเสร็จแล้วค่ะอย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วย